สวัสดีครับพบกับรายการ AJK Variety รายการดีๆและสาระดีๆทางช่อง AJK Channel ครับวันนี้นะครับเราตื่นแต่เช้ามาเพื่อเตรียมตัวจะไปถนนแห่งความตายนะครับหรือว่าถนนที่อันตรายสุดในโลก World's Most Dangerous Road นะครับทัวร์นี้จะเริ่มกันตั้งแต่ 7:30 น.ไปถึงประมาณ 1 ทุ่ม 2 ทุ่มนะครับระยะทางการปั่นจักรยานก็ประมาณ 60 กิโลเมตรลงเขาตั้งแต่ 4,700 เมตรเหนือน้ำทะเลไปถึงประมาณ 1,600 เมตรจากน้ำทะเลนะครับก็เป็นทัวร์ที่ค่อนข้างจะโหดพอสมควรเช้ายันเย็นกันเลยนะครับก็เดี๋ยวเรากำลังจะต้องเดินไปที่บริษัททัวร์นะครับเพื่อที่จะเตรียมตัวเดินทางกันนะครับก็เขานัดกันไว้ 7:30 น.ตอนนี้ผมต้องรีบออกต้องหาข้าวเช้ากินด้วยเดี๋ยวเราไปกันเลยแล้วกันนะครับเป็นจุดนัดพบของทางบริษัททัวร์ของเรานะครับก็มานัดพบกันในที่กินอาหารเช้าอยู่ก่อนเรากินอาหารเช้าก่อนไปนะครับวอล์กหมุน 7:30 น.เราเจอกันที่นี่ก็คิดว่าน่าจะเป็นมานะครับไปกันแล้วนะครับบางทีคุณไกด์เขาก็เรียกให้เราออกไปกันแล้วนะครับเราไปกันดีกว่าแต่เราไปขึ้นรถกันเลยนะครับเตรียมตัวออกไปสู่จุดแรกแล้วก็ปั่นจักรยานลงจากตรงนั้น 4,700 เมตรจากน้ำทะเลนะครับไปเกริ่นนำแผนการของวันนี้มาซะน่ากลัวเลยนะครับถนนแห่งความตายถนนสายนี้มีชื่อว่า North Yungas Road ซึ่งในอดีตนั้นตัดคดเคี้ยวไปตามหน้าผาสูงชันเป็นระยะทางประมาณ 60 กิโลเมตรจากย่านชานกรุงลาปาสที่ความสูง 4,700 เมตรจากน้ำทะเลไปยังเมืองโคโรอิโคที่ระดับความสูงเพียงแค่ 1,200 เมตรจากน้ำทะเลเท่านั้นเองครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไปตั้งแต่เริ่มเข้ามาในโบลิเวียแล้วว่าทางด้านตะวันตกของประเทศนั้นเป็นภูเขาสูงชันสลับซับซ้อนและกรุงลาปาสเองก็เป็นไหล่เขาพอดีทำให้การตัดถนนกว้างๆล้อไปตามไหล่เขานั้นทำได้อย่างยากเย็นครับถนนสายนี้จึงออกมาในรูปของถนนลูกรังซึ่งรถแทบจะสวนกันไม่ได้และถ้าหากว่าคนขับ2ฝั่งนั้นกะเกณฑ์กันไม่ดีพอคนขับด้านติดเหวก็สามารถร่วงลงไปสู่เหวลึกเบื้องล่างได้อย่างง่ายดายครับและมีผู้เสียชีวิตให้กับถนนสายนี้มาแล้วนับร้อยจึงเป็นสาเหตุให้ชาวเน็ตหลายสำนักนั้นยกให้ถนนสายนี้เป็นถนนที่อันตรายสุดในโลกจากความแคบความสูงชันความเป็นลูกรังและจำนวนผู้เสียชีวิตนั่นเองแต่ไม่ต้องกังวลไปครับในปัจจุบันโบลิเวียมีถนนสายใหม่จากกรุงลาปาสไปยังเมืองโคโรอิโคซึ่งเป็นถนน2 เลนมาตรฐานและมีอุโมงค์ลอดในจุดสำคัญถนนแห่งความตายสายเดิมจึงหมดบทบาทในการเป็นเส้นทางสัญจรของผู้คนไปนั่นเองและกลับกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับผู้รักการผจญภัยให้มาขี่จักรยานบนถนนเส้นทางสุดวิบากสายนี้นั่นเองครับทัวร์นี้เขาจัดกันยังไงเราจะนั่งรถตู้ที่ขนจักรยานของพวกเราไปด้วยจากเอลพราโดย่านกลางกรุงลาปาสไปส่งยังจุดสูงสุดของเส้นทางซึ่งมีชื่อว่าลาคุมเร่ที่ความสูง 4,700 เมตรจากระดับน้ำทะเลแล้วก็ให้พวกเรานั้นปั่นจักรยานลงเขายาวๆตามไกด์ไปเรื่อยๆบนถนนแห่งความตายอันเรื่องชื่อจนไปถึงยังจุดต่ำสุดที่หมู่บ้านโยโรซาใกล้ๆกับเมืองโคโรอิโคแล้วเราก็จะแวะทานอาหารกลางวันพร้อมชมสวนนกแก้วมาคอที่อยู่บริเวณนั้นครับพร้อมกับนั่งดูคลิปการผจญภัยของแต่ละคนที่ทางทัวร์อัดเอาไว้ให้ด้วยก่อนที่จะย้อนกลับมายังกรุงลาปาสในเส้นทางเก่าครับบนรถตู้ก็แอบบอกว่าพี่โชเฟอร์จะไม่พาผมตกเหวนะครับและเราจะถึงกรุงลาปาสราวๆ 2 ทุ่มของวันนั้นเองแน่นอนครับผมรอดจากถนนสายนี้มาแล้วไม่อย่างนั้นผมก็คงไม่ได้มานั่งทำคลิปนี้ให้ดูแน่นอนสำหรับประสบการณ์บนถนนสุดหฤโหดเส้นนี้จะเป็นอย่างไรนั้นผมก็ขอเชิญทุกท่านติดตามไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ
นะครับเราก็มาถึงที่จุดที่เรียกว่าลากุมเร่นะครับก็ความสูง 4,700 เมตรจากน้ำทะเลนะครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะปั่นจักรยานลงไปบนถนนกันนะครับเราทิวทัศน์ตรงนี้ก็สวยงามเป็นทิวทัศน์แบบอัลติปลาโนไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรอยู่บนเขาสูงนะครับก็เขาจะแจกจักรยานให้เรานะครับแล้วก็เตรียมตัวกันปั่นลงไปยอดเขาที่ท่านเห็นตรงโน้นนะครับคือยอดเขาที่สูง 6,088 เมตรชื่อว่าฮวายนาโพโทซีนะครับเป็นหนึ่งในยอดเขาที่สูงเกิน 6,000 เมตรที่ค่อนข้างปีนได้ง่ายแต่ว่ายังใช้เวลานานนะครับกว่าจะปีนได้ตรงนี้ก็เป็นอัลติปลาโนลากูนทะเลสาบของอัลติปลาโนที่ค่อนข้างสวยงามนะครับและนี่ก็รถบัสของเรานะครับอีกสักหน่อยเดี๋ยวเขาจะแจกจักรยานให้นะครับก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยกลัวนิดนึงด้วยแต่ก็สู้นะครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับตอนนี้นะครับก็คุณไกด์ก็จะอบรมเราก่อนที่เราจะไปจริงๆสำคัญนะครับเราต้องเชื่อฟังเขานะครับเพราะว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่อันตรายก็จะต้องระวังตัวนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าใครๆก็ทำได้นะครับต้องมีทักษะอยู่พอสมควรแล้วก็ต้องระมัดระวังอยู่ตลอดเวลานะครับถ้าเกิดว่าพลาดทีเดียวหมายถึงชีวิตเลยนะครับต้องระวังนะครับแต่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันคุณประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมเหมือนกันครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาถนนที่อันตรายสุดในโลกอย่างนี้ซึ่งตรงไปจนกระทั่งถึง 1,000 กว่าเมตรจากน้ำทะเลเห็นทิวทัศน์เปลี่ยนแปลงจากอัลติปลาโนเป็นป่าชื้นเขียวร้อนมันคงเป็นอะไรที่เจ๋งไม่เบาเลยดูสิครับถนนคดเคี้ยวยังกับงูลอยน้ำลงไปข้างล่างน่ากลัวเหลือเกิน We are going down there. It's a drug checkpoint. They've been route. โอเค La Rinconada. Not La Secada. Not La Secada. Not La Sec photos. We'll have to push our bikes through there. เนี่ยนะครับก็คือถนนแห่งความตายถนนที่อันตรายที่สุดในโลกนะครับมองไปรอบๆไม่เห็นอะไรเลยครับเพราะว่าเรากำลังลงมาจากที่สูงลงไปที่ต่ำลงแล้วตอนนี้เราก็ยังอยู่ในเมฆนะครับดูสิครับโอ้โหตอนนี้ก็เป็นป่าฝนเขตร้อนชื้นนะครับก็มองไม่เห็นอะไรเลยมีแต่เหวข้างซ้ายก็มีแต่เหวแล้วก็บอกให้เราปั่นด้านซ้ายถนนก็ขรุขระน่ากลัวมากเลยนะครับโอ้โหถ้าใครไม่กล้าจริงอย่ามานะครับถ้าใครไม่กล้าจริงอย่ามานะครับถ้าใครไม่กล้าจริงอย่ามานะครับอันตรายเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็เป็นประสบการณ์สักครั้งในชีวิตสุดยอดเหมือนกันนะครับเส้นทางไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชมดูสิครับโอ้โหเป็นอย่างนี้ตลอด 5-60 กิโลนะครับนั่นก็รถของเรานะครับก็ลงมาตามไหลเขาอย่างนี้แหละครับถ้าใครใจไม่ถึงผมแนะนำว่าอย่าทำทัวร์นี้นะครับแต่ก็สำหรับผมว่าประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากเลยแต่ก็เมื่อกี้เขาถ่ายรูปผมข้างหลังมันสกปรกมากเลยคงต้องซักเสื้อนะครับนะครับเราก็มาแวะกินข้าวกันชั่วคราวก่อนนะครับเราก็ไปต่อเมื่อกี้คุณไกด์เขาบอกว่าเราเหลืออีกแค่28กิโลเมตรเท่านั้นก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับก็แต่ว่าถนนเป็นอย่างนี้นะครับก็ยังยากอยู่ดีแต่ว่าความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดก็คือตอนเราอยู่บนลาปาสเราแทบไม่ค่อยเห็นต้นไม้เลยนะครับแต่ว่าจุดนี้ต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ This is my guide. Yeah, this is my guide. นี่เป็นไกด์ของพวกเรานะครับเมื่อกี้เขาอัธยาศัยดีมากเลยนะครับก็อีกสักหน่อยเราคงจะได้ไปกันต่อเราแวะกินข้าวกันชั่วคราวนะครับก็สนุกดีเหมือนกันนะที่จริงตอนแรกๆผมก็กลัวแต่ว่าตอนนี้เต็มที่กับมันละชินละลุยต่อครับท่านผู้ชม
โอเคครับถึงแล้วครับทุกท่านหลังจาก 40 กิโลเมตรสุดโหดนะครับเราก็มาถึงนี่แล้วนะครับหมู่บ้านชื่อโยโรซานะครับก็ที่ตรงนี้ก็ 1,100 เมตรจากน้ำทะเลนะครับเราลงมาจาก 4,000 กว่าเมตรจนมาถึง 1,100 เมตรน่าทึ่งเหมือนกันนะครับและบนเส้นทางผ่านลูกโหดกว่า 40 กิโลเมตรสุดยอดจริงๆครับเราทำได้ครับถ้าเกิดว่าเราเชื่อมั่นในตัวเองเรามีพลังของความเชื่อมั่นในตัวยังไงเราก็ทำมันสำเร็จครับเชื่อผมนะครับอย่าคิดว่ามันยากยังไงเราก็ทำมันสำเร็จนะครับถ้าเราเชื่อมั่นถ้าเรามั่นใจยังไงสำเร็จแน่นอนครับครับพอเราลงมาถึงที่โยโรซากันเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะให้เราไปที่อุทยานแห่งหนึ่งซึ่งก็จะเป็นศูนย์แสดงนกแก้วมาคอนะครับเป็นศูนย์อนุรักษ์และทีนี้เราก็จะได้ฟังบรรยายเกี่ยวกับนกแก้วมาคอแล้วก็สัตว์ในบริเวณรอบๆตรงนี้นะครับอีกทั้งนอกเหนือจากนี้ในที่แห่งนี้ก็ยังมีอาหารให้ทานแล้วก็มีที่อาบน้ำให้ด้วยนะครับนอกเหนือจากนี้ก็ยังจะมีการให้แผ่นซีดีนะครับสมัยนี้ใช้ซีดีอยู่ที่เป็นคลิปวิดีโอที่เราได้ขี่จักรยานกันมาตลอดเส้นทางนั่นเองนะครับสมัยนี้เขาคงจะสตรีมกันละมั้งผมก็ไม่แน่ใจนะครับต้องลองไปอีกทีหนึ่งประสบการณ์ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรขากลับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับผู้ชมก็เขาให้โอกาสเราอาบน้ำด้วยนะครับก็ดีเหมือนกันและที่สำคัญเขาแจกเสื้อด้วยนะครับนี่แหละครับเสื้อของผมข้างหลังก็จะมีสกรีนอีกแบบหนึ่งนะครับว่า The World's Most Dangerous Road นะครับก็ดีเหมือนกันนะผมว่าดูสิครับท่านผู้ชมตรงนี้เขาจอดอยู่นะครับเป็นน้ำตกแล้วก็เป็นเหวลึกขนาดไหนผมก็ไม่รู้นะครับแต่ตกลงไปตายครับตายแน่นอนแต่ตกลงไปตายครับตายแน่นอนแต่ตกลงไปตายครับตายแน่นอนตกลงไปยังไงก็ไม่เหลือครับตกลงไปยังไงก็ไม่เหลือครับตกลงไปยังไงก็ไม่เหลือครับเดสมอลเล่แน่นอนครับเป็นไงล่ะครับน่ากลัวไหมล่ะครับท่านผู้ชมผมเห็นผมยังเสียวบอกว่าแทนไม่รู้เหมือนกันว่าขาตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมเขตเมฆฝนนะครับฝนก็ตกเลยตอนนี้เราอยู่กลางเมฆนะครับมองไม่เห็นไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยทีเดียวเลยนะครับถนนก็แคบข้างๆก็เป็นเหวลึกกี่เมตรก็ไม่รู้เนี่ยแหละครับโหดจริงๆครับถนนเส้นนี้ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงได้ชื่อว่าเป็นถนนที่อันตรายสุดในโลกเรามาลาปาสกันได้ถูกเวลากันมากเลยนะครับวันนี้เป็นวันที่ผู้คนกำลังเฉลิมฉลองกันนะครับก็มีเทศกาลผู้คนเดินกันอยู่เต็มถนนเลยนะครับก็มีการปิดถนนอยู่ทั่วเมืองทำให้เราไม่สามารถใช้เส้นทางหลักเพื่อกลับไปยังเอเจนซี่ของเราได้แต่ก็ผมก็หวังอยู่นะครับว่าพอลงแล้วอาจจะได้เข้าร่วมชมเทศกาลของเขาบ้างนะครับก็อยากจะดูเหมือนกันนะครับว่าเขาฉลองกันยังไงนะครับตอนนี้เราก็อยู่ท่ามกลางบรรยากาศของการเฉลิมฉลองนะครับก็มีขายนู่นขายนี่อาหารเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ซื้อบาร์บีคิวของคนท้องถิ่นที่เขากินนะครับราคาแค่6 โบลิเวียโนเองเขาก็มีราดซอสให้ด้วยนะครับอร่อยดีเหมือนกันนะผมว่าใช้ได้เลยดูเขากำลังปิ้งสิครับลูกซูซ่าน่ากินเหลือเกินมีมันฝรั่งกับเนื้อแล้วก็มีราดซอสเผ็ดด้วยนะครับใช้ได้นะผมว่า
จริงๆนะครับวันนี้สุดยอดจริงๆที่ได้มาViva La Paz มาถึงนี่แล้วนะครับก็ต้องมาลองปลาเค้าของที่นี่ของขึ้นชื่อซึ่งจับมาจากทะเลสาบติกาก้ากันสุดๆเลยนะวิวแบบรอบๆ360องศาของโคปาคาบาน่าแล้วก็ทะเลสาบติกาก้าเลยนะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนเส้นทางที่เรียกได้ว่าเป็นเส้นทางอันศักดิ์สิทธิ์แต่โบราณของชาวอินคานะครับ